ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ KGM Muscle นะวันนี้อยู่กับผมพี่ก้ามนะวันนี้ผมจะมาสอนเล่น Six Pack ภายใน 6 นาทีครับสำหรับคนที่ไม่มีเวลานะครับซึ่งของท่าเนี่ยเราจะทำ45 วินาทีพัก 15 วินาทีนะส่วนใครที่ทำไม่ไหวหรือเพิ่งเริ่มทำให้ทำแค่ 30 วินาทีนะผมพัก 15 วิก็พยายามทำไปให้เรื่อยครับอย่าหยุดนะครับผมขออย่างเดียวคืออย่าหยุดพยายามทำไปให้จนถึง 30 วินาทีนะครับก็ฝืนตัวเองหน่อยนะครับสู้ๆครับผมเรามาสร้างมาปั้นซิกแพคด้วยกันครับผมถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับอย่าเอาหัวหน้าเป็นอย่างนี้นะฮะไม่งั้นหลังจะงอนะครับจะปวดหลังนะครับพยายามเอาประมาณนี้ฮะท่าแรกโอเคเปลี่ยนข้างครับ
เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมก็ยกนิ้วให้เลยครับก็คนที่สามารถทำได้ตลอดมาจนถึงขนาดนี้ครับก็สำหรับคนที่ทำไม่ไหวหรือทำไม่ได้ครับไม่เป็นไรครับพยายามทำให้ถึง30 วินาทีนะครับพยายามอย่าหยุดระหว่างทางก็พอครับผมก็ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับไว้เราจะมาต่อคลิปหน้าว่าจะเป็นคลิปออกกำลังกายเกี่ยวกับอะไรนะครับวันนี้ครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ